ชมด้วยกันทั้งคู่ครับหมาดีกันคู่นี้ยังไม่มีใครเสียท้ายยังไม่มีใครเสียท้ายเศรษฐีก็ไม่เสียท้ายเศรษฐีก็ไม่เสียท้ายคุณฤทธิ์ก็ยังไม่เสียท้ายครับแต่ว่าน้ำแดงไม่น้ำคุณฤทธิ์เป๋นิดดูที่ว่าคุณฤทธิ์ตั้งหลักตั้งเหลี่ยมขอเอาไว้ตั้งลำเรือได้ตรงได้คอดูที่จะไล่พี่เป็นเศรษฐีเรือทองนครนนท์เศรษฐีเรือทองนครนนท์ทันหรือไม่ทันในเมื่อเศรษฐีนครนนท์เศรษฐีเรือทองนครนนท์เริ่มจะตีแรงแซงหนีแล้วว่าแล้วประพันธ์บอกว่าที่100 เมตรสุดท้ายเอาเลยเฮโร่สมานเมื่อเศรษฐีเรือทองนี่ว่านครนนท์ครับเรือดีเมืองกบตัวสบายครับเที่ยวนี้ก็ฮิวในน้ำคุณนี่ครับเสียท้ายปัดท้ายเป๋ท้ายเซเล็กน้อยครับก็ให้ในน้ำเศรษฐีเรือทองนะครับลอยลำเข้าเชิญชัย